สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับโฮปกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนน้ำดื่มแกลลอน20 ลิตรที่เราไม่ได้ใช้แล้วครับตัวเนื้อพลาสติกค่อนข้างดีอยู่จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับในส่วนตัวเราได้ไปทำงานอย่างอื่นแล้วครับทีนี้จะเหลือส่วนของตัวด้านบนนะครับตัวของถังด้านบนนะครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับผม